รถ EV จีนเข้าสู่สงครามราคาเต็มตัวแข่งกันลดราคาจนพังไปหมดเลยและคำว่าพังไปหมดเลยเนี่ยนะใช่ไม่ได้พังแค่ EV ค่ะมันพังไปแบบ supply chain ของ EV ทั่วไปหมดแล้วคิดสภาพนะประเทศที่เป็นแบบออริจินอลต้นตำรับคนทำสงครามราคาถ้าประเทศอื่นเขาไม่เล่นด้วยแบบเขาออกจากกระดานกันไปหมดแล้วเหลือแค่จีนฟาดกันเองในประเทศคิดดูแล้วกันว่ามันจะเหลืออะไรแล้วเป็นยังไงมายังไงถึงมากันถึงตรงนี้ได้มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่อง Side Money Monster นะกันได้ง่ายมากเลยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดคุยเล่นกันในนี้ได้เลยหรือว่าที่อยากให้ทำที่สุดก็คือกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะเผื่อว่าคลิปหน้าทรายมาลงเราจะได้เจอกันไงนี่เปล่าขอบคุณค่ะราคารถ EV ตอนนี้คือแบบถูกแล้วก็ถูกอีกเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นผู้บริโภคในประเทศจีนนะเพราะว่ามันลดถูกที่สุดในประเทศจีนใช่ป่ะถ้าเป็นผู้บริโภคในประเทศจีนก็อาจจะคิดก็ได้ว่าดีจังอะถ้าเกิดว่าราคามันถูกลงเรื่อยๆอย่างนี้ฉันก็ซื้อรถง่ายขึ้นนะดิแบบอยากเป็นเจ้าของรถคันไหนก็ดูไม่ยากและมันน่าจะดีแต่เรื่องจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะว่าจีนอะ2-3 ปีมาเนี้ยตั้งแต่อสังหาริมทรัพย์มันพังไปใช่ป่ะจีนเขาก็หันมาโฟกัสไฮเทคโนโลยีแล้วหนึ่งในนั้นก็คือ EV ค่ะซึ่งมันเป็นแผนระยะยาวมานานมากๆของ EV ไซเคยทำคลิปเอาไว้นะชื่อแผนการสู่มหาอำนาจ EV ลองไปกดดูกันได้คือจีนเขาตั้งใจทำมานานมากแล้วแหละมันก็เลยทำให้ความ EV พังมันพังลากไปทางกระดานเลยค่ะซึ่งสงครามราคารถ EV นะมันไม่ได้แบบตั้งใจจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกมันเพิ่งมาเริ่มต้นขึ้นคือปี 2022 ตอนที่ Tesla เขาแบบรู้ตัวว่าแบบต้องสู้ราคากับจีนแล้วแหละ Tesla เขาก็เลยตัดสินใจลดราคารถ EV Tesla นะที่ผลิตในจีนแบบลดเยอะเลยซึ่งตอนนั้นจีนไม่ยอมแน่นอนค่ะเพราะว่าเขาคือเจ้าแห่งการทำสงครามราคาใช่ไหมคะโดยเฉพาะเจ้าที่ใหญ่ที่สุด BYD ค่ะซึ่งตอนนั้น BYD ก็เป็น EV ที่ใหญ่แล้วเหมือนกัน BYD ประกาศเลยลดราคาดั้มเอาให้มันถูกกว่า Tesla ไปอีกซึ่งตอนนั้นสายเองก็คิดเหมือนกันนะว่าสงครามราคารถ EV มันคงแบบแป๊บเดียวมั้ง Tesla ประกาศลดBYD ประกาศลดแล้วมันสู้กันแป๊บนึงเดียวราคามันก็คงขึ้นมาละมั้งแต่ไปมาจนถึงตอนนี้เริ่มคิดใหม่แล้วนะว่าหรือว่ามันจะไม่ขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเลยสงครามแข่งกันลดราคาของค่าย EV จีนหนักกว่าเดิมอีก BYD นะประกาศลดราคาทั้งรถ EV ทั้งรถไฮบริดทั้งหมด22รุ่น BYD รุ่นเนี้ยซีกูนะขายในประเทศจีนราคาคันละ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยก็คือคันเนี้ยไม่ถึง 250,000 ซึ่งจีนจะกระแทกราคารถแบบรถขับได้ลงมาขนาดนี้ถามว่าใครจะไปสู้จีนไหวคำตอบก็คือไม่มีใครสู้ไหวทั้งนั้นค่ะเพราะฉะนั้นค่ายรถตะวันตกที่อยู่ในจีนส่วนใหญ่เนี่ยคือตบเท้ากันเดินออกจากกระดานการแข่งขันสงครามราคานี้ไปแล้วนะคะเพราะว่าเจ็บแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ผู้เล่นฝั่งตะวันตกเดินออกจากกระดานแต่เกมสงครามราคามันยังไม่จบค่ะเพราะคนที่เหลืออยู่ในกระดานนี้ก็คือผู้เล่นที่เป็นคนท้องถิ่นล้วนๆเป็นบริษัทจีนเองนั่นแหละค่ะต้นฉบับสายตรงสงครามราคาคือเหลือแต่ผู้เล่นที่เป็นบริษัทชาวจีนเองแท้ๆเลยเนี่ยนะคะแล้วการเล่นสงครามราคาครั้งนี้ก็คือปราศจากความปราณีค่ะลดได้แข่งกันลดแล้วลดอีกไม่สนใจว่ากำไรหรือว่ารายได้มันจะไม่เหลือแล้วก็ตามเรียกว่าไม่มีใครปราณีใครนะคะทำให้บริษัทรถ EV จีนที่แข่งกันอยู่ในกระดานนี้จากทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมากกว่า100 บริษัทตอนนี้ก็เลยเดินแถวกันล้มละลายค่ะป๊าบส่วนบริษัทที่เหลืออยู่แล้วเขายังสู้กันได้อยู่บนเกมกระดานสงครามราคาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าพวกเขาเป็นบริษัทที่ยังสามารถทำรายได้หรือว่าทำกำไรหรือว่าเอาตัวรอดได้นะคะแต่เป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นบริษัท EV ที่มีสปอนเซอร์ค่ะสปอนเซอร์ที่ว่าเนี่ยก็คือมณฑลท้องถิ่นของจีนคำว่ามณฑลท้องถิ่นของจีนเข้ามาสปอนเซอร์บริษัทเอกชนรถ EV เนี่ยนะถ้าจะพูดให้เป็นทางการเลยก็คือว่ามณฑลท้องถิ่นของจีนเข้ามาแทรกแซงการดำเนินกิจการของบริษัทเอกชน EV โดยการสนับสนุนงบประมาณให้ค่ะซึ่งวิธีเนี้ยมณฑลท้องถิ่นเอาเงินมาจากไหนเดี๋ยวมาบอกแต่ที่แน่ๆคือวิธีการแทรกแซงแบบเนี้ยมันทำให้เกมสงครามราคามันย่ำแย่ไปมากกว่าเดิมเพราะสาเหตุที่บริษัทหนึ่งจะสามารถลดราคาไปเท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่จะสู้กันมันก็เป็นเพราะว่ามีเงินทุนก้อนใหญ่มาสนับสนุนอยู่
และไอ้เงินทุนก้อนนี้แหละมันจะทำให้ประเทศจีนเศรษฐกิจจีนนะวนเข้าสู่วิกฤตนี้อีกครั้งค่ะเพราะอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะว่าบริษัท EV ของจีนเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องถอยเลยในสงครามราคาเขาสามารถสู้ได้เพราะว่ามีเงินทุนก้อนใหญ่จากมณฑลท้องถิ่นที่จะพร้อมมาสนับสนุนตลอดเวลาแล้วลองคิดสภาพนะถ้าเกิดว่าบริษัทหลายๆบริษัทเนี่ยไม่ได้นึกถึงว่าฉันจะมี performance ในการทำกำไรหรือว่าสร้างรายได้ได้มากแค่ไหนแต่ฉันพร้อมจะสู้ในการลดราคาลงไปเท่าไหร่ก็ได้หลายบริษัททำอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่ามีไอ้มณฑลท้องถิ่นเนี่ยสนับสนุนเงินคำถามที่ถามไปตั้งแต่แรกก็คือว่าแล้วมณฑลท้องถิ่นเอาเงินจากไหนมาสนับสนุนบริษัทเหล่านี้ให้ทำสงครามราคาได้ขนาดนั้นคำตอบคือกู้มาค่ะสิ่งนี้แปลว่ามีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศจีนอีกกี่แห่งไม่รู้นะคะที่ดำเนินธุรกิจโดยการที่ไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าฉันจะทำเงินได้เท่าไหร่ฉันจะทำกำไรได้เท่าไหร่ฉันจะขาดทุนเท่าไหร่เพียงแต่ว่ามีเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาลท้องถิ่นมาเรียกว่าสู้ได้สุดใจเงินมาจากไหนก็ไม่รู้มีคนไปกู้มาให้เนี่ยลักษณะตลาดหลักทรัพย์ของประเทศจีนตอนนี้ซึ่งการที่มณฑลท้องถิ่นมาลงทุนในบริษัทรถ EV จีนมันก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งทุกคนรู้ทุกคนเห็นว่า EV จีนมันโตมันสะพรั่งใช่ไหมคะมันดูแบบมีอนาคตมากๆเลยสิ่งนี้ก็เลยทำให้มณฑลท้องถิ่นจีนเขาเลือกที่จะมาลงทุนเพราะว่าเขาเสียมาหนักก่อนหน้านี้ค่ะเขาเสียมาหนักกับอะไรนี่เดจาวูเลยนะเสียมาหนักกับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนไงคะทุกบริษัทในจีนเนี่ยนะเข้าใจว่าอสังหาริมทรัพย์ของจีนมันราคาขึ้นแล้วมันก็จะมีแต่ขึ้นไปอีกมันทำให้ทั้งบริษัททั้งมณฑลท้องถิ่นทั้งใครก็ตามที่มีอำนาจที่จะแบบกู้เงินหรือว่ามันลงทุนได้เนี่ยคือลงทุนกันแบบทุ่มไปสุดตัวเลยเพื่อที่จะสร้างบ้านให้ได้มากที่สุดเพราะกะว่ายังไงราคามันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่พอมันเกิดวิกฤตขึ้นราคาบ้านมันร่วงมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดไงคะก็กลายเป็นว่าเงินที่กู้มาเพื่อที่จะเอามาสร้างบ้านก็ปรากฏว่าราคาบ้านมันร่วงก็เลยจะหาเงินไปคืนเงินที่กู้มาไม่ได้จนเกิดเป็นวิกฤตอสังหาริมทรัพย์เต็มรูปแบบในประเทศจีนความเสียหายกระจายยับทุกหย่อมย่าส่วนวิธีการที่มณฑลท้องถิ่นทำไมถึงมีเงินเยอะขนาดนั้นไปกู้เงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะว่าประเทศจีนใหญ่มากใช่ปะมณฑลหนึ่งมณฑลก็ใหญ่มากๆเหมือนกันเรียกว่า1มณฑลของจีนขนาดประมาณเท่าประเทศไทยอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเพราะฉะนั้นในมณฑลหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีกรรมสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของที่ดินอยู่เยอะมากพอสมควรซึ่งมณฑลท้องถิ่นก็สามารถที่จะเอาที่ดินของตัวเองเนี่ยไปเป็นหลักค้ำประกันในการกู้เงินได้ไงซึ่งใช่ที่มณฑลท้องถิ่นเขามาระดมในการกู้เงินเพื่อที่จะเอาไปสนับสนุนบริษัท EV ขนาดนั้นก็นั่นแหละเหตุผลเพราะว่าเขาไปพังมาก่อนหน้านี้กับวิกฤตอสังหาริมทรัพย์แล้วไงแต่อยู่ๆมาเจอEV อาจจะไม่ดีอย่างที่คิดแล้วกู้มาเกินตัวขนาดนั้นเนี่ยนะมีโอกาสมากๆค่ะที่จะไปซ้ำลูปเดิมลงวิกฤตนี้ซึ่งมณฑลท้องถิ่นเนี่ยนี่เยอะมากแบบ20 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกหนี้จีนนะทรายเคยทำไว้ในคลิปนี้หนี้จีนไปกดดูแล้วพออุตสาหกรรม EV จีนมันเริ่มแบบจะพังไม่พังจะพังไม่พังงอนแง่นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นหรือป่ะมันเหมือนกับคนหนึ่งที่แบบมีแผลใหญ่แล้วโดนติดเชื้อในกระแสเลือดคือความเสียหายมันกระจายเข้าสู่ supply chain ของ EV เลยจ้าอุตสาหกรรมโซล่านะราคาลดลงไปประมาณ 80%ต้นทุนของแบบเหล็กสตีลเนี่ยนะราคาไต่ลงมาระดับต่ำที่สุดตั้งแต่ปี 2017 ส่วนราคากระจกเนี่ยราคาต่ำที่สุดในรอบ 9 ปี เพราะว่ารถ EV พอมันขายไม่ได้ใช่ป่ะซัพพลายเออร์มันก็ขายไม่ได้เหมือนกันบริษัท EV บอกว่าฉันขายได้แบบราคาที่มันถูกลงไปลดเองนั่นแหละก็เลยไปกดซัพพลายเออร์บอกว่าช่วยขายให้ฉันราคาที่ถูกกว่านี้ได้ไหมซัพพลายเออร์แบบแบตเตอรี่อะไรก็ทำไงได้ก็ต้องขายถูกลงใช่ไหมก็ต้องยอมลดราคาให้บริษัทรถ EV ซึ่งบริษัทรถ EV พอไปลดราคาขายลงมาเยอะมากๆแล้วมันก็คือทำกำไรทำรายได้ไม่ค่อยได้ cash flow มันไม่ค่อยมีค่ะก็ปรากฏว่าเอาเงินมาจ่ายซัพพลายเออร์หนี้การค้าก็ไม่มีก็เลยออกมาเป็นใบนี้แทนค่ะเรียกว่า promissory note เป็นใบที่บริษัทรถ EV เขาเอาไว้ให้กับพวกซัพพลายเออร์ทั้งหลายบอกว่า
ฉันจ่ายเธอแน่แต่จ่ายช้าหน่อยนะอือหือเป็นซัพพลายเออร์คงแบบเครียดอะทำอะไรไม่ได้เลยอะราคาก็ต้องลดให้แถมตังก็ยังจ่ายช้าอีกทำให้ในภาคอุตสาหกรรมโดยรวมนะคะบริษัทที่มีรายได้ขาดทุนเนี่ยเยอะที่สุดนับตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมาเลยค่ะแล้วก็มาดูในเศรษฐกิจจีนนะคะจะเห็นว่าขณะนี้บริษัทที่ล้มละลายมันพุ่งกลับมาอีกครั้งแล้วค่ะเห็นปะ3 แท่งสุดท้ายถีบตัวสูงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2022 23 24 ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือสรุปเลยว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรม EV ในจีนมันก็ไม่ได้เสียหายแค่อุตสาหกรรม EV แล้วจบไงมันกระจายออกไปในระดับมหาภาคเศรษฐกิจของจีนค่ะซึ่งระดับมหาภาคเนี่ยมันเป็นผล2ข้อเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะคือข้อ1คือมันไปกระหน่ำซ้ำเติมความเงินฝืดของจีนค่ะ deflation เพราะจีนก็คือเงินฝืดอยู่แล้วนะล่าสุดประกาศออกมาว่าเงินฝืด4 เดือนติดไปดูได้ในคลิปนี้จีนเงินฝืดเป็นพิษและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ EV มาเล่นสงครามราคาใส่กันแบบแข่งกันลดราคาขนาดนั้นก็เลยลามไปให้ซัพพลายเออร์ของรถ EV ในจีนซวยไปด้วยต้องลดราคาไปด้วยเงินก็ไม่ได้จ่ายช้าอีกมันก็เลยยิ่งไปกระหน่ำทำให้สินค้าในประเทศจีนเนี่ยนะมันฝืดหนักกว่าเดิมก็คือราคามันคือลดลงเรื่อยๆพอราคามันลดลงเรื่อยๆมันทำให้ผู้บริโภคยิ่งไม่อยากจะซื้อของมากขึ้นอีกเพราะว่าฉันจะซื้อทำไมวันนี้ในเมื่ออาทิตย์หน้าเดี๋ยวมันถูกกว่านี้อีกนะแล้วอย่างที่2ที่น่ากลัวมากๆก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรม EV ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการที่มณฑลท้องถิ่นเข้ามาสนับสนุนเงินให้กับบริษัท EV เพื่อให้ไปทำสงครามราคาเนี่ยนะมันจะลากมณฑลท้องถิ่นของจีนให้กลับเข้าไปสู่วิกฤตหนี้อีกครั้งทั้งที่ของคราวที่แล้วก็คือยังไม่ได้แก้กันเลยงานนี้รัฐบาลจีนเองก็ไม่ได้ปลื้มนะคะที่แบบว่าบริษัทในประเทศทำสงครามราคากันฉ่ำมีการออกมาเตือนด้วยนะคะว่าการทำสงครามราคาเนี่ยเขาเรียกว่า involution มันไม่ทำอะไรให้พัฒนาเลยมันมีแต่จะทำให้อุตสาหกรรมแบบอ่อนแอลงไปเรื่อยๆทั้งการเพิ่มหนี้มหาศาลแบบที่ไม่มั่นคงแล้วก็ยังเป็นการบีบทุนอีกด้วยในเดือนพฤษภาคมค่ะรัฐบาลจีนออกมาเตือนผ่านสื่อเลยนะคะว่าสงครามราคาจะไม่มีใครเป็นผู้ชนะพร้อมกับเรียกบริษัทรถ EV จีน16 บริษัทให้เข้ามาพูดคุยเพื่อที่จะให้หยุดกันลดราคาเดี๋ยวนี้แล้วก็ให้หยุดการจ่ายเงินล่าช้ามากเกินไปกับพวกซัพพลายเออร์ด้วยนะคะซึ่งจีนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ประสบปัญหาเงินฝืดแบบเยอะๆอย่างนี้เป็นครั้งแรกเขาเคยประสบปัญหาเงินฝืดเรียกว่าหนักมาแล้ว2 ครั้งก่อนหน้านี้ก็คือปี 1990 แล้วก็ปี 2010 ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเงินฝืดเพราะว่าบริษัทของรัฐเนี่ยผลิตสินค้าออกมาเยอะเกินไปแล้วก็ทำให้สินค้าราคาร่วงหนักมากเกินไปพรรคคอมมิวนิสต์ก็เลยออกคำสั่งให้บริษัทของรัฐเหล่านั้นนะคะลดซัพพลายค่ะลดการผลิตลงเพื่อที่จะทำให้ราคาเนี่ยมันกลับเพิ่มขึ้นมาได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่เหมือนตอนนั้นตรงที่ว่าตอนนั้นเป็นบริษัทของรัฐใช่ไหมคะแต่ตอนนี้บริษัท EV ส่วนใหญ่แล้วเป็นบริษัทเอกชนเพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนก็มีอำนาจในการสั่งนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นเอกชนแบบจ๋าเลยก็มีความเป็นไปได้ว่าบริษัทเอกชนจะไม่ได้ฟังคำสั่งของรัฐบาลจีน 100% ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการสั่งให้ลดซัพพลายอาจจะไม่ได้ผลเพราะว่าบริษัทเหล่านั้นอาจจะไม่ทำซึ่งทำให้เกิดสิ่งที่ซับซ้อนมากกว่าเดิมในการแก้ปัญหาคือต้องไปเพิ่มดีมานด์แทนค่ะแล้ววิธีการเพิ่มดีมานด์รถ EV ตอนนี้มันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ซับซ้อนด้วยค่ะเพราะว่าจีนกำลังโดนสงครามการค้าอยู่ใช่ไหมคะตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีกีดกันการค้าจีนแบบว่า EV จีนฉันไม่เอานะจ๊ะแล้วก็เพื่อนของสหรัฐอเมริกาอย่างยุโรปเนี่ยก็ขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ EV จีนมาเยอะแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหา EV โดยการเพิ่มดีมานด์แล้วบอกว่าจะไปขายนอกประเทศบอกเลยว่าอเมริกากับยุโรปเนี่ยจีนไม่น่าจะไปได้ถ้างั้นถามว่าไปไหนได้ก็มีให้เลือกอย่างเช่นถ้าตลาดใหญ่ก็ต้องมองกลับมาจีนเองก็เป็นตลาดใหญ่ใช่ไหมหรือว่ามาอย่างSoutheast Asia ก็ได้ก็ดูเป็นพันธมิตรกันดีแบบ10 ประเทศใน Southeast Asia อย่างเงี้ยแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าไม่มีดีมานด์จากฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปแล้วจะต้องกลับมาขายในประเทศจีนเองหรือว่าขายใน Southeast Asia จะขายที่ราคาเดิมก็ไม่ได้มันก็จะต้องลดราคาลงไปอีกนั่นแหละเพื่อที่จะให้เหมาะกับอำนาจในการซื้อของผู้บริโภคในท้องถิ่นนี้ในจีนหรือใน Southeast Asiaมันก็เลยอาจจะวนกลับมาที่เดิมที่เกมการแข่งกันลดราคาหรือว่าสงครามราคาอีกครั้งเพราะฉะนั้นใครที่คิดเอาไว้นะว่าอยากจะซื้อหรือว่าอยากจะลงทุนรถ EV ค่ายจีนอาจจะใจเย็นหน่อยส่วนตัวไซคิดว่ายังไง EV โดยเฉพาะ EV จีนมีอนาคตแน่นอนแต่อนาคตที่ว่ามันจะมีเฉพาะกับบริษัทที่สามารถมีชีวิตรอด
ผ่านสงครามราคา EV จีนครั้งนี้ไปได้ค่ะ